มึงว่าใครลวงโลกถ้ามึงว่าหงทองลวงโลกมึงไปดูเขาเวลากูไลฟ์สดกูเชิญให้ไปที่ออฟฟิศเขาก็ไม่ไปเขามีเงินเป็น10,000,000,000เขาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขายเขาทำคอนโดขายที่เป็น10,000,000,000ออฟฟิศที่เขาตั้งอยู่นั่นน่ะเฉพาะที่ดินก็500 ล้านละกำลังจะสร้างอาคาร10 ชั้นอีกประมาณปีครึ่งก็เสร็จแล้วอีสัตว์ไปว่าเขาลวงโลกตัวมึงมีแดกหรือยังตัวมึงยังไม่มีแดกเลยแล้วไอ้พวกที่มากล่าวหาเขาพวกนั้นก็เป็นพวกคนจนไม่มีจะแดกเป็นพวกบ้านนอกที่ไหนเขาไม่รู้น่าเชื่อถือได้ขนาดไหนมึงคิดว่ามากล่าวหาเขาอะไรแล้วกันเป็นพยานแล้วเสร็จแล้วไปขึ้นศาลศาลจะเชื่อเหรอไปแจ้งความใครก็ไปแจ้งได้หมดอ่ะพอแจ้งแล้วเป็นไงพอศาลยกฟ้องเขาก็ฟ้องกลับเขาก็ฟ้องกลับเขามีเงินตั้งเป็น10,000,000,000เขาไม่ได้คนจนเขาลวงโลกตรงไหนอีสัตว์ไปพิมพ์ด่าเขาตัวมึงเองยังไม่มีจะแดกเลยตัวมึงโปรไฟล์หน้ามึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไปพิมพ์ด่าเขาก่อนที่จะไปพิมพ์ด่าเขาลวงโลกไปดูก่อนว่าเขารวยขนาดไหนอย่าไปว่าเขาเลยเขาก็บอกแล้วว่าเป็นการรีวิวทำคอนเทนต์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอบพระคุณมากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่รักแม่ลีน่านะไลฟ์สดพูดถึงแม่ลีน่าบ่อยๆปีใหม่นี้ขออาจารย์ยิ่งศักดิ์สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะคะขอให้ร่ำรวยทำธุรกิจรวยเป็น10,000,000,000ขอให้จัดรายการทีวีหรือรายการต่างๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีเรตติ้งเป็นอันดับ1นะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์รักนะคะก็ทุเรียนของบุมมี่ไงช่วยเขาซื้อวันนี้ช่วยเขาซื้อไป7,000 บาทเขาบอกว่าตอนแรกทำไมบอกว่าถูกจริงอีสัตว์ลอตเตอรี่ขายไม่ออกเหลือ20,000 ใบไม่มีคนซื้อแล้วทีนี้เขาทำสัญญากับนางงามว่าจะต้องมางวดแรกมาแจกรางวัลเราถ้าแบบว่าให้หงทองมารับเองว่าถูกเองเนี่ยมันก็ขายหน้าไงขายไม่ออกเลยตั้ง20,000 ใบเพราะเขาเพิ่งเปิดได้ปีเดียวไอ้ช่วงนั้นน่ะเพิ่งจะเปิดมาได้5 เดือนคนไม่รู้จักใครจะซื้อก็เพียงแต่ว่าอีฝ่ายการตลาดมันคิดผิดพลาดแล้วเวลาศาลลงโทษอัยการมันจะกันเป็นพยานอัยการเขาไม่ยอมเพราะมันมีคลิปไงมีภาพไงบอกมึงร่วมกันกระทำความผิดมึงต้องโดนด้วยฟ้องก็ต้องฟ้องให้หมดคนที่อยู่ในภาพในคลิปอะเราไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่ากูจะกันไว้เป็นพยานเขาไม่ยอมอัยการเขาไม่ยอมเขาต้องสั่งตำรวจเลยบอกมึงไปดำเนินคดีกับไอ้คนนี้ด้วยเพราะมันอยู่ในคลิปไอ้คนนั้นก็จะซวยไปอยู่ดีไม่ว่าดีได้เงิน5,000ก็ดีเราเสือกไงปีเตอร์วิทย์บอกว่าภาพหลุดเจ้าพ่อลอตเตอรี่กับเจ้าแม่ลอตเตอรี่เขาคุยอะไรกันกูก็ไม่รู้กูไม่กล้าโทรไปถามคุณวีตอนนี้เขาอยู่ในวัดเขาบวชอยู่เขาไม่รับโทรศัพท์โน่นน่ะเขาจะเปิดงานน่ะวันที่4เขาถึงจะรับโทรศัพท์บริษัทเขาเปิดขายวันที่5แต่เขาให้ลูกจ้างมาทำงานวันที่4วันนี้วันปีใหม่ใครจะกล้าไปโทรถามนักข่าวก็ไม่กล้าไปถามนางปิดมือถือฉันก็อยากรู้จะตายว่านั่งคุยเรื่องอะไรตอนนี้นักข่าวอยากรู้ทั้งประเทศอ่ะฉันก็อยากรู้แต่ฉันไม่กล้าโทรไปถามอีรักเดียวใจเดียวบอกแล้วตกลงหลอกลวงเหรอหลอกลวงหนูเขาบอกยังไงว่าทำคอนเทนต์มึงไม่เห็นในเดี๋ยวนี้
ทำคอนเทนต์เยอะแยะ ไปลงติ๊กต็อกเพื่อเรียกเรตติ้งเพื่อให้มียอดติดตามเยอะๆจะได้มีคนมาจ้างงานหรือว่าได้ของขวัญรู้จักคำว่าคอนเทนต์หรือเปล่ามันคือการแสดงถ้ามันเป็นการแสดงมันก็ไม่ผิดไงถ้ามันเป็นการแสดงมันไม่ผิดก็เหมือนในละครน่ะแสดงว่าไปข่มขืนเขาแสดงว่าไปฆ่าเขาแสดงว่าไปปล้นเขาผิดไหมล่ะเมื่อมันเป็นการแสดงมันไม่ผิดเขาบอกทำการตลาดแบบไม่หลอกลวงประชาชนมีใครทำคอนเทนต์ไม่หลอกกูถามซะอย่างพวกดาราเขาจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์ก็มาให้ถ่ายบอกเนี่ยฉันกินอันนี้ฉันใช้อันนี้แล้วตกลงกินหรือเปล่าใช้หรือเปล่าอีเน็ตไอดอลก็บอกโอ้ยเนี่ยฉันสวยคุณสวยนางแบบโลกฉันกินอาหารเสริมนี้แล้วฉันเนี่ยโอ้โหเอล22แล้วมึงแดกอาหารเสริมนี้เหรอมึงก็ไปเย็บกระเพาะไปผ่าตัดกระเพาะที่ต่างประเทศให้มันเล็กลงจะได้แดกอาหารได้เลยนะได้น้อยลงจะได้ไม่อ้วนเน็ตไอดอลเยอะๆเลยทำแบบนี้หมดล่าสุดคุณวีเขาเป็นพยาบาลนะเขาจบพยาบาลเขาบอกแม่ไม่ต้องไปตัดกระเพาะเลยเดี๋ยวนี้เขามียาฉีดเข้าไปตรงหน้าท้องแล้วเราจะผอมเพราะเรากินอะไรแล้วมันจะอ้วกกินไม่ได้แล้วเราก็จะผอมลงทุกวันผอมลงทุกวันไม่ต้องตัดกระเพาะด้วยเขาบอกเป็นยาที่เขาฉีดให้คนที่ป่วยเป็นเบาหวานคุณวีเพิ่งบอกแม่ตอนที่แม่ไปไลฟ์สดให้เขาอีพวกเน็ตไอดอลก็ไปบอกเนี่ยกูเด็กอาหารเสริมเนี่ยแล้วกูผอมอันนี้กูถามมึงสิหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าก็เหมือนนางงามเดี๋ยวนี้เขาให้ทำศัลยกรรมได้ก็พลาสติกทั้งนั้นเลยแล้วสวยเพราะพลาสติกศัลยกรรมมีดหมอเขียงหมออันนี้หลอกลวงประชาชนหรือเปล่ากูถามว่าหลอกลวงประชาชนไหมกูสอนพวกมึงให้คิดไงเหมือนอย่างเงี้ยหน้ากูหน้าสดเป็นอย่างนี้แต่พอแต่งหน้าปุ๊บกูก็บอกสวยเพราะแม่ให้มาค่ะสวยมาแต่เกิดแม่ให้มาพ่อให้มาแต่แท้จริงแล้วในหน้ากูเนี่ยปลอมหมดเลยจมูกกูก็ปลอมหน้ากูก็ปลอมฉีดโบท็อกซ์นี่โบท็อกซ์ออกแล้วเหี่ยวไปหมดแล้วฟันฉันสวยคือแท้จริงกูเคลือบเซรามิกขาวปลอมหรือเปล่ามึงปลอมนมสวยแค่ไม่ให้มาแค่พลาสติกซิลิโคนจิมี่สวยแค่เหมือนจิมี่เด็กแค่ฟิตหัวเอาแล้วแบบถึงจุดสุดยอดหลงไหลทำอะไรมาอุ้ยขมิบค่ะไม่ตอแหลทำรีแพร์ก็ครูก็ไปทำมาหมดแล้วเนี่ยนมก็ปลอมจิมี่ก็ปลอมจมูกก็ปลอมหน้าก็ปลอมฟันก็ปลอมอันนี้ลวงโลกไหมหลอกลวงประชาชนไหมอีพวกโง่พอถึงศาลยกฟ้องหมดเพราะวันหนึ่งถ้าจะหลอกลวงประชาชนช่อโกงประชาชนมันต้องมีผู้เสียหายอันนี้ไม่มีผู้เสียหายถ้าจะผิดพรบคอมพิวเตอร์ความผิดพรบคอมพิวเตอร์ต้องทำให้ประชาชนเสียหายอันนี้มีใครเสียหายข้อความที่ทำออกไปแล้วเนี่ยมีคนเสียหายลอตเตอรี่ก็ของรัฐบาลขายแล้วก็เงินทั้งหมดก็เข้ากระทรวงการคลังมาดูแลประชาชนทั้งประเทศความผิดพรบคอมพิวเตอร์คนที่แบบว่าโอ้ยถ้าอันนี้พูดไม่จริงไม่ใช่เช่นแม่จะยกตัวอย่างมีหมอคนหนึ่งไปขับรถไป
ไปเห็นตึกเอียงๆอยู่ที่เพลินจิตซึ่งเป็นเขาสร้างมาเพื่อให้มันเอียงๆเป็นแบบของเขาไม่ได้เอียง ไม่ได้ว่าจะถล่มไอ้หมอคนนั้นก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ในเพจตัวเองบอกอุ้ยขับรถมาอาคารนี้กำลังจะถล่มเนี่ยเอียงมาเนี่ยน่ากลัวมากอุ้ยวันนั้นนักข่าวก็ลงข่าวกันใหญ่ทุกคนตกใจกันใหญ่เลยรีบไปดูสถานที่คนนี้อย่างเงี้ยผิดเพราะว่าไปลงแล้วทำให้ประชาชนตกใจกันทั้งประเทศอย่างเงี้ยผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือว่าอีที่เอาเพจไอ้ที่เอาเพจเราเอาไปปลอมเอาหน้าฉันไปใส่อันนั้นผิดพรบคอมพิวเตอร์มีเยอะเลยที่ขโมยคลิปกูไปในติ๊กต็อกอีตองซีมึงเอาออกนะอีสัตว์ไม่งั้นกูเอามึงเข้าคุกนะอีสัตว์ผิดพรบคอมพิวเตอร์มึงขโมยคลิปไปกูยังแบบช่างหัวมันตันปิดหูปิดตาอีดอกทองอีเฮียอีสัตว์มึงยังไปเอาหน้ากูใส่ลงในโปรไฟล์มึงอีกมึงจะเอาออกไม่ออกอีตองซีไม่งั้นเดี๋ยวกูไปแจ้งจับมึงก็หาผิดพรบคอมพิวเตอร์นะเนี่ยอย่างเงี้ยผิดพรบคอมพิวเตอร์พวกปลอมเพจปลอมไลน์ปลอมติ๊กต็อกที่เอาหน้าคนอื่นมาใส่อย่างเงี้ยเขาเรียกผิดพรบคอมพิวเตอร์เข้าใจหรือเปล่าหรือว่าไปซื้อหนังโป๊มาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยไปตัดต่อหน้าฉันเนี่ยเข้าไปที่คลองถมมีหนังโป๊เป็นหนังแผ่นน่ะกำลังเย็ดกันเลยกับผู้ชายแต่เอาหน้ากูใส่ลงไปตัดต่อในคลิปอะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยหน้าปกเป็นหน้ากูอีกแล้วชื่ออะไรรู้ป่ะหนังอีวีอะชื่อกูอีกลีน่าจังอย่างนั้นน่ะผิดพรบคอมพิวเตอร์เพราะทำให้กูเสียหายว่ากูเนี่ยไปแสดงหนังโป๊เย็ดกับผู้ชายและชื่อกูด้วยหน้ากูด้วยไปขายอยู่คลองถมมีคนไปเซิร์ชแล้วโทรมาบอกกูอย่างเงี้ยผิดพรบคอมพิวเตอร์รู้หรือเปล่าเพราะมันทำให้ฉันเสียหายไงคนก็หาว่าฉันเป็นนักแสดงหนังโป๊กำลังเย็ดกับผู้ชายวันนี้กูมาสอนข้อกฎหมายไม่ใช่ว่าโอ๊ยอยากจะแจ้งอะไรใครก็ไปแจ้งพอศาลยกฟ้องขึ้นมาเขาก็ฟ้องเรากลับแจ้งความเท็จเป็นการแกล้งผู้อื่นไม่ต้องรับโทษทางอาญาโทษหนักมาก7 ปีพอไปศาลไปเบิกความอีกเบิกความเท็จในศาลโดนอีก10 ปีอย่าไปเล่นอย่าไปคิดว่าโอ้กูสะใจกูได้เรตติ้งกูจะเอามึงให้ตายกูจะไปแจ้งไม่ได้โดนเขาแจ้งกลับซวยเลยโดนเขาฟ้องกลับโทษมันหนักกว่าที่ไปแจ้งเขาตรงนี้เข้าใจหรือเปล่าวันนี้มาสอนข้อกฎหมายนี่อีพวกติงกระเทยเนี่ยอีพวกสัตว์เนี่ยมันจะแบบว่าไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งสิ้นมันจะแบบว่าเข้ามาด่าอย่างเดียวเพราะว่ามันไปเชื่อติ่งเหี้ยไปเชื่อคนที่เผยแพร่เหี้ยให้มันก็โง่มันก็แบบอุ้ยอันนั้นหลักฐานชัดเจนในทิกตอกมีผู้หญิงอยู่แถวประตูน้ำหน้าอย่างกับปีศาจด่ากูอีโง่สมองหมาปัญญาควายพอเขาพูดอะไรเชื่อเขาหมดแล้วพอเดี๋ยวเขาเช็คบินกลับตอนนี้เขาตั้งทนายไว้ต้อง5 บริษัทมี5รับสมัครอีก100เขามีเงินเป็น10,000 ล้านไปไล่บี้ธุรกิจเขาจนเขาจนตอกเป็นหมาจนตอกเขาเอาคืนเขาไม่ปล่อยไว้อยู่แล้วไอ้พวกที่ไปนั่งด่าเขาเดี๋ยวมึงก็รู้เนี่ยอีนี่ชื่ออะไรเนี่ยไม่เอ่ยชื่อมันบล็อกมันเลยค่ะไม่ให้ฆ่าอีสัตว์พวกนี้มันเป็นอีกระเทยโรคจิตไงเนี่ยอีกระเทยโรคจิตอายุกระเทยเสื้อเขียวไงเนี่ยเก่งนะทำนู่นทำโปรไฟล์เก่งเปลี่ยนชื่อที100 เพจก็มันด่าแล้วรู้หรือเปล่าว่าไอ้เด็กคนนี้มันป่วยมันตีพ่อแม่มันนี่กระเทยโรคจิตเนี่ยตี3โทรมาหากูเป็น100เลยพอกูโทรกลับมาเนี่ยตำรวจจับผมแม่ช่วยคุยกับเขาหน่อยสิพอฉันบอกขอสายคุยกับตำรวจบอกว่าเขาตีพ่อแม่เขาครับบอกอ้าวแล้ว
แล้วทำไมไม่เรียกพ่อแม่เข้ามาบอกก็พ่อแม่เขายืนข้างผมนี่ไงครับก็แจ้งให้ผมจับเขาก็ตีพ่อแม่เขาตีศาลยังตีพ่อแม่อีกระเทยโรคจิตใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยมันปลอมมาเนี่ยอย่างเงี้ยผิดพรบคอมพิวเตอร์อีกระเทยเนี่ยอันนี้มันบ้าไงพอเราไปแจ้งความดำเนินคดีกับมันศาลก็ต้องไม่ดำเนินคดีเพราะมันบ้าเขาส่งมันไปศรีธัญญาเขาก็เอามันออกมาอีกเขาไม่ให้อยู่โรงพยาบาลมันเกะกะมันแข็งแรงมากแต่มันบ้าก็แม่ปุ้ยอ่ะมิสยูนิเวิร์สไปแจ้งความปอทวันนั้นอีสมฤดีก็คืออีกระเทยเสื้อเขียวอีกระเทยเสื้อเขียวไงที่เวลามันไลฟ์สดอ่ะมันชอบโชว์อวัยวะเพศมันอ่ะจนปิดมันไม่สนใจเพราะว่ามันไม่มีต้นทุนไงมันก็สมัครใหม่เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆไงกระเทยเสื้อเขียวตีพ่อแม่เวลาไลฟ์สดกระโจอวัยวะเพศชักว่าไว้ดูเลยก็มันป่วยไงฉันบอกแล้วนะอธิพลในเพจฉันคอมเมนต์ห้ามพิมพ์ชื่อเขาห้ามพิมพ์องค์กรเขาห้ามพิมพ์เด็กในสังกัดเขาทุกคนรู้หมดคุณอธิพลจะให้แม่บล็อกหรือว่าคุณอธิพลจะลบเองแม่ให้เวลา5 นาทีไม่งั้นแม่จะบล็อกคนที่เป็นFCฉันรู้ทุกคนฉันรังเกียจจะไม่ให้เอ่ยถึงเขาตกลงคุณอธิพลจะบล็อกหรือว่าอะไรแต่ฉันบล็อกเลยจะลบคนที่เป็นFCฉันดูฉันก็รู้กติกาหมดว่าห้ามพิมพ์ชื่อเขาห้ามพิมพ์ชื่อองค์กรเขาห้ามพิมพ์ชื่อเด็กในสังกัดเขาตกลงยังไงกูรังเกียจกูไม่ให้ค่างั้นกูขอบล็อกนะคะถ้ามึงไม่ลบเขาบอกเคครับคุณลบเลยคุณจะได้เข้ามาคอมเมนต์ได้เพราะคุณอาจจะเพิ่งมาดูแล้วคุณไม่รู้เพราะมันประกาศเลยเซอร์ไหนที่จะเอาชื่อผมองค์กรผมเด็กในสังกัดผมไปไลฟ์สดหรือว่าไปลงข่าวต้องทำหนังสือมาขออนุญาตผมไม่งั้นผมจะฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ไม่มีใครเขาอยากยุ่งกับมันยุ่งแล้วเหนื่อยนี่เดี๋ยวกูลบอีสาวกเฮี้ยออกไปก่อนอีติ่งเฮี้ยของมันเนี่ยเป็นกระเทยพวกแบบไม่มีจะแดกเป็นกระเทยไม่มีจะแดกเงินยังเติมเงินไม่มีเลยนะเป็นกระเทยติ่งที่แบบชอบดูนางงามแล้วก็แบบตามมาด่าไม่มีเหตุผลเนี่ยประเทศไทยถึงไม่เจริญเนี่ยได้เสพในสิ่งที่ไม่ดีแต่พอเราเนี่ยมาอธิบายข้อกฎหมายที่ถูกต้องไม่ฟังมีคนถามมาแบบแม่แล้วที่ป้าอีสัตว์จะเรียกป้าพ่อมึงตายครัวเย็ดแม่พ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยอีสัตว์จะบล็อกเลยบล็อกเลยค่ะอันนี้ไม่ให้โอกาสบล็อกเลยนี่คนนี้บอกว่าบอกทำไมเสียงแม่แหบก็กูด่าข้ามปีเสียงจะไม่แหบทั้งร้องไห้ทั้งด่าเมื่อคืนมึงไม่ได้ดูกูอะเที่ยงคืนคุณยังมาเข้าดาวกับพวกมึงเลยกูแดกน้ำส้มไปตั้ง3 โลแม่งยังไม่หายเลยแล้วกูเครียดจนกูขี้ไม่ออกท้องอืดเลยเครียดจนขี้ไม่ออกท้องอืดวันนี้อมรินทร์ทีวีมาสัมภาษณ์ฉันตอน5:30เย็น5:30กำลังสัมภาษณ์มีไมค์นะมึงตดออกมาดังปังเลยเหม็นชิบหายขายหน้าแทบแทรกแผ่นดินหนีไม่รู้เสียงตดกูเนี่ยเขาออกอากาศยังไม่รู้อมรินทร์ทีวีถ้ายังไม่ออกอากาศเสียงตดฉันที่ถ่ายไปดูดเสียงออกเลยนะ
อายแทบประปี๊บคุมหน้าเลยตดกลางให้สัมภาษณ์มึงดูตัวกูเองนั่งอยู่ยังเหม็นชิบหายเลยตดตัวเองนะโคตรเหม็นเลยมันท้องผูกไงมันเครียดจนมึงรู้จักคำว่าเครียดปะเครียดลงกระเพาะเครียดลงลำไส้ใหญ่ขี้ไม่ออกท้องผูกแล้วเสือกมาตดตอนกูให้สัมภาษณ์ด้วยแล้วเขามีไมค์อ่ะแล้วมึงคิดดูอ่ะเสียงตดกูจะเข้าไปในไมค์หรือเปล่านี่ยังดีว่าแม่งทีวีแม่งออกกลิ่นไม่ได้นะถ้าแม่งดมกลิ่นได้นะมึงเหม็นไปทั้งประเทศเลยก็ตดตัวกูเองยังเหม็นเลยอ่ะกูเลยรีบไปกินขึ้นมาขี้เลยอันนี้เป็นเรื่องจริงขายหน้าเลยมึงตดต่อหน้านักข่าวเนี่ยแต่ดีว่าเขาใส่แมสไงกลิ่นคงไม่เข้าไปแหละแต่กูไม่ได้ใส่แมสตัวกูเองยังเหม็นเลยมึงเขาเรียกว่าเครียดจนขี้ไม่ออกจนตดแล้วโคตรเหม็นเลยมึงออฟสุรศักดิ์ว่าเอ้ยออฟที่เงินขวัญถุงฉันไปให้ตีชัยนรงค์ไงแกให้หางเครื่องกูไม่แน่ใจเลย8แล้วให้ตีชัยนรงค์5แล้วมันออก58ไงแกมันออก58ออฟมึงดูแต่เงินขวัญถุงกูแม่นไหมละมึงออก2ตัว58 3ตัว196บ้านเลขที่ตะก้อง19/6ที่มีควายชื่อมินลี่กับพิมพ์ลิพายชิบหายกูตามมา4 งวดไม่ออกพองวดนี้กูไม่ได้ซื้อเสือกออกพ่อมึงตายอีหน้าตายบอกว่ามีคนบอกว่าตดแม่เหมือนกินสตอดองพี่นักข่าวกระตะก้องอมรินทร์ทีวีที่จะฉันสัมภาษณ์อยู่ได้กี่เสียงตดฉันไหมวะคือฉันแบบสัมภาษณ์แอคชั่นแรงแม่งปึ๊กออกมาเลยอู้ทั้งเหม็นทั้งอายแทบแทรกแผ่นดินหนีแทบประปี๊บคุมหน้าเขาบอกแม่เราไม่ซื้อคือตอนไลฟ์สดกูไม่ได้บอกลูกเพจว่าต้องไปซื้อ58กูไปบอก57751213เพราะ13ก็คือ8กับ5ไงแล้วก็120ชิบหายก็กูถูกไงเลขท้าย2 ตัวกูถูก4 ใบ 8,000ไงกูซื้อตั้ง500 ใบกูยังไม่ได้ตรวจด้วยตัวเองนะคือหงทองเขาโอนเงินมาให้กูยังไม่ได้ตรวจเลยกูก็เจ๊งไป40,000งวดนี้ซื้อไป500 ใบไงเจ๊ง40,000ถูก8,000แจ็คสินบอกว่าวันนี้ทำการแสดงเรื่องอะไรครับเล่าเรื่องตดไงกลางวงไลฟ์ของนักข่าวและช่างภาพอมรินทร์ทีวีแล้วไมค์จ่ออยู่ปากไม่รู้ว่าตอนนี้คนดูข่าวเนี่ยเสียงตดกูจะออกอากาศหรือเปล่าแต่ที่รู้ว่าเหม็นชิบหายแล้วก็ไม่รู้ตากล้องนักข่าวช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพจะได้กินตดกูหรือเปล่าตอนตดขี้ไม่ได้ออกมากูก็เลยรีบไปกินอีกเลยแล้วก็วิ่งขึ้นมาขี้โอ้โห เต็มโถเลยมึงโถชักโครกประมาณ3 กิโลบิบิงโกไงไอออฟสุรศักดิ์บิงโกที่กูบอกว่าเบอร์บีเท่ากับ8แล้วกูได้ตรงบีละ5แล้วกูได้แหวนทองอ่ะนั่นไงมึง58อู้ยกูโมโหใช่ปะกูเสียงไปบอกพวกมึงว่า850ดูเด้กับบิงโกกูได้ไงมึง
ไอ้ออฟสุรศักดิ์ที่กระทรวงกลาโหมไงมึงที่กูไปงานกาชาดแล้วกูยิงปืนได้95 คะแนนนะแล้วกูบอกพวกมึงไปซื้อ95ใช่ไหมแม่งออกรางวัลที่196ถ้าคนซื้อเป็นเขาก็จะเพิ่มเป็น1 ตันลด1 ตันใช่ไหมอุ้ยแม่นชิบหายเลยนะกูเป็นงานกาชาดพวกมึงต้องตามไม่ดีเลยนะมึงว่าแม่นไหมล่ะไอ้ออฟสุรศักดิ์โอ้โหคือหลายวันก่อนมันเครียดมันคิดไม่ออกเว้ยเพราะวันนี้กูมาดูอ้าวอุ้ยกูแม่นชิบหายเลยไอ้เจ้าหน้าบอกว่าวันนี้รับบทอะไรคะเล่าเรื่องตดไงนักแสดงเนี่ยมันไลฟ์สดเนี่ยก็คือนักแสดงเป็นการแสดงเป็นการแสดงเขาบอกแม่แล้วทำไมขาดทุนก็กูซื้อเยอะไงเองโก้กูซื้อ1 ถึง 100 400 ใบแล้วอีก100 ใบก็เป็นเลขชุดที่กูอยากซื้อไงแล้วถูก8,000มาจากไหนป่ะ5 บาท 4 ใบแต่กูยังไม่ได้ตรวจแต่เขาโอนมาให้กู8,000นี่อีเจ๊ตุ่มแปลงนะมาไอตีเตอร์เป็นยังไงบ้างแม่นี่มันโปรไฟล์เนี่ยอีกระเทยเสื้อเขียวบอกมันเลยค่ะบอกมันเลยเนี่ยโปรไฟล์เอาหน้าใครก็ไม่รู้เนี่ยอีกระเทยเสื้อเขียวเดี๋ยวนี้แม่ไปที่ไหนคนก็จะให้แม่ทำคลิปคนก็แม่คะช่วยด่าผัวหนูหน่อยค่ะแต่ตอนนี้หนูเลิกกับมันแล้วค่ะแต่เอาคลิปไปลงTikTokเนี่ยกูก็ด่ามันเลยบอกชื่อมันก่อนมาว่าชื่อสมชายฉันก็ด่ามันเลยไอ้สมชายไอ้เฮียทำไมมึงเฮียอย่างนี้ไปเที่ยวกะรีทำไมมึงไม่มาดูแลเมียมึงโอ้โหนางก็ไปเลยไปลงTikTokอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าลวงโลกไหมคนทำคลิปลงTikTokเยอะแยะเขาเรียกทำคอนเทนต์ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้เรื่องจริงไม่ได้ด่าจริงเมียมันมาขอร้องให้กูทำคลิปเพื่อจะส่งไปให้ผัวมันดูว่ากูด่าผัวมันอย่างนี้ถามว่าลวงโลกไหมมันคือการทำคอนเทนต์มันคือการแสดงก็เหมือนแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรนางชอบให้แม่ด่าป้าเบียก็ชอบให้แม่ด่านางจ้างแม่150,000นะไปเยี่ยมร้านทองของนางแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร150,000 บาทนะแค่ไปเยี่ยมร้านทองกับบ้านนางกับโกดังเก็บสินค้ากับสถานที่ไลฟ์สดแม่ตากรกนกสุวรรณบุตรบอกไม่ได้ก็ลูกจ้างร้านทองเขาก็มาถ่ายคลิปคู่กันทั้งหมด10 คนแม่ก็ด่าจิกมันก็คือการทำคอนเทนต์ไม่ได้เรื่องจริงอย่างนี้ลวงโลกไหมถ้าจับมันต้องจับทั้งประเทศแล้วศาลเรือนจำจะเอาที่ไหนมาขังประชาชนศาลไม่ใช่จะลงโทษหมดศาลดูพฤติกรรมแห่งคดีศาลดูว่าไอ้คนนี้มันชั่วไหมมันมีเจตนาทำอย่างนี้เพื่อให้คนเสียหายไหมไม่มีเขาก็ยกฟ้องไปถึงอัยการดูสั่งไม่ฟ้องเขาก็สั่งไม่ฟ้องปุ๊บไอ้คนที่โดนแจ้งเขาก็ฟ้องกลับแจ้งความเท็จเพื่อกลั่นแกล้งให้เขาต้องโดนโทษทางอาญาแล้วก็ไปหมิ่นประมาทเขาอีกเพราะคนทั้งประชาชนทั้งประเทศไปอีพวกติ่งกระเทยมันไปคอมเมนต์ด่าเขาบิ๊กเอ็มต้องลบคลิปออกเลยทนไม่ไหวบิ๊กเอ็มมาลบคลิปออกเลยเครียดจนอยากจะฆ่าตัวตาย
แม่ของบิ๊กเอ็มพระเอกช่องเจ็ดก็เครียดถ้าเหตุการณ์อย่างเงี้ยไปเกิดกับเธอเกิดกับครอบครัวเธออีพวกติ่งกับเธอทั้งหลายที่มึงมาคอมเมนต์อ่ะถ้าเกิดกับมึงจะทำยังไงไปทำเพื่อความสะใจเพื่อเรตติ้งของตัวเองแต่คนทั้งประเทศมาด่าเขาไม่กล้าออกไปไหนชีวิตเขาปีใหม่แทนที่จะมีความสุขต้องทุกข์กูก็เหมือนกันแต่เวลากูเครียดกูแดกอย่างเดียวแดกจนตดแดกจนขี้ออกมาเต็มโถเอาเรื่องการแดกกบความเครียดไอเซฟบอกว่าแม่รับงานอวยวันเกิดไหมเอารับสิกูเอาเงินนั้นนะ5,000ทักไลน์มาเลยโอนเงินมาเลยเดี๋ยวทำคลิปให้อ้าวอีสัตว์นี่มันมาเนี่ยบล็อกมันเลยค่ะชื่อองค์กรมันบล็อกแล้วบอกแล้วค่ะเขาบอกว่าไม่ได้ผิดจะทุกข์ทำไมอ้าวลองมาเป็นมึงสิเป็นพระเอกอยู่ช่อง7อันดับ1เป็นพรีเซนเตอร์ไปออกงานทีได้หลายแสนจู่ๆเนี่ยในอินสตาแกรมของเขาอ่ะก็มีคนเป็นล้านเลยเข้าไปคอมเมนต์ด่าเขาข่าวของสำนักต่างๆลงข่าวเขาก็มีแต่คนคอมเมนต์เข้าไปด่าเขาว่ามึงคิดว่าเขาจะทุกข์ไหมอ่ะทุกข์เขาก็เลยแบบลบออกเลยลบข่าวแต่สำนักข่าวต่างๆไปลงอ่ะไปบังคับให้เขาลบได้ไหมดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลไม่มีใครอยากทะเลาะกับสื่อไม่มีใครอยากจะไปทะเลาะว่ากูจะฟ้องมึงอะไรไม่มีใครอยากหรอกทะเลาะกับสื่อแล้วไม่รอดทุกคนสื่อคือผู้มีพระคุณลูกค้าคือพระเจ้าก็ไม่มีแอปลอตเตอรี่แอปหนึ่งไปทะเลาะกับท็อปนิวสันติสุขรักนะสันติสุขสวัสดีปีใหม่นะสันติสุขท็อปนิวขอให้เป็นพิธีกรอันดับ1นะเรตติ้งได้เป็นพิธีกรอันดับ1รับรางวัลเยอะๆโอ้โหสันติสุขไม่ยอมทำข่าวทุกวันด่าทุกวันเลยซวยเลยไหมล่ะมาทะเลาะกับท็อปนิวและสันติสุขและช่องนี้ของสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมเขาไม่มียอมใครตอนนี้ซวยเลยไหมฮะโดนอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเลยประยุทธ์สั่งเลยให้ตรวจสอบการเสียภาษีของแอปหนึ่งแอปลอตเตอรี่นี่แหละซวยไหมละมึงแม่ถึงบอกว่าอย่าไปทะเลาะกับสื่ออย่าไปจองหองกับสื่ออย่าไปลากสื่อจะไปตบเขาคมขู่สื่อสงสารน้องนักข่าวสื่อมวลชนที่ไปทำข่าวตรงนั้นเขาเห็นเขาก็ไม่พอใจแต่เขาไม่แสดงออกเขาไม่แสดงออกเจ้าของสำนักสื่อต่างๆเห็นแล้วก็บอกโอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังมึงไม่ให้เกียรติสื่อมวลชนมึงดูถูกสื่อมวลชนทุกวันนี้ที่มึงดังขึ้นมาได้ที่มึงรวยขึ้นมาได้ก็เพราะสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อช่องเล็กๆก็อย่าไปรังแกเขาอย่าไปพูดบอกว่าโอ้ยสื่อกระจอกไม่ใช่สื่อแท้จริงอย่าหลงตัวเองอย่าลืมตัวทุกวันนี้มึงรวยขึ้นมาได้ดังขึ้นมาได้มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเพราะสื่อมวลชนลิซ่ามาไทยวันที่5 ที่ 6เนี่ย
แสดงที่สนามสุพัชลาไสยแต่ฉันน่ะไม่มีบัตรแต่ถึงมีฉันก็ไม่ไปดูเพราะฉันกลัวติดโควิดมึงคิดดูเด็กขนาดกูแค่ร้องไห้แล้วก็ด่าข้ามปี เสียงกูเป็นแบบนี้เลยแล้วถ้าไปออกข้างนอกคนเยอะๆมาขอเซลฟี่แล้วติดโควิดมาแล้วตายจะว่ายังไงพวกมึงจะไม่มีกูมานั่งด่าให้มึงฟังนะนี่อีกระเทยเสื้อเขียวเนี่ยนี่อีกระเทยเสื้อเขียวเนี่ยมันป่วยมันตีพ่อแม่มันกูบอกมาแล้วเนี่ยอีกระเทยเสื้อเขียวเนี่ยมันปลอมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชมอีกระเทยเสื้อเขียวก็แม่ปุ้ยไปแจ้งจับอีสมฤดีนั่นแหละอีกระเทยเสื้อเขียวนี่ไงอย่างเงี้ยมันผิดพรบคอมพิวเตอร์แต่จะไปจับมันเหรอพอตำรวจไปจับไอ้นี่มันบ้าตำรวจก็ปล่อยมันบ้าพ่อแม่มันยังตีเลยไลฟ์สดมันยังชักว่าวไปใส่เสื้อผ้าเลยนะชักว่าวอาบน้ำไม่ดูเลยอ่ะก็มันบ้าเนี่ยบ้าเยอะติ่งของมันเนี่ยมีแต่พวกโรคประสาทนะเนี่ยกูเพิ่งบล็อกมันไปเลยอ่ะกูกำลังบล็อกอีติ่งโง่ติ่งไม่มีสมองติ่งที่ชอบเสพที่แบบโง่เสพคนแต่งตัวโป๊ะเต้นยั่วอีพวกสิ่งพวกนี้สมองมันจะไม่รับฟังว่าคนอธิบายอะไรยังไงมันคิดแต่ว่ากูจะเป็นอย่างเดียวติ่งพวกนี้ดิมึงกูสาบแช่งมึงในวันปีใหม่นี้เลยก่อนที่มันจะเลยไปวันที่2ไม่ได้สาบแช่งมึงอีพวกติ่งโง่อีพวกติ่งกระเทยไม่มีจะแดกจนเงินจะเติมเน็ตยังไม่มีนะคะขอให้มึงจนอย่างนี้ตลอดชีวิตของมึงชีวิตมึงไม่ได้เจริญไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดขอให้ติ่งกระเทยไม่ได้ตายดีตายโหงตายห่าเนี่ยติ่งของอีกระเทยกูบล็อกหมดคุณวีเขาเตรียมทนายเวลาเขารับสมัครทนายอีก100 คนเพื่อนทนายทั้งหลายโทรไปได้นะ022465000แต่วันนี้เขายังไปอยู่วันที่4ค่อยโทรหงทองลอตเตอรี่รับสมัครทนายอีก100 คนอินิกกี้อย่าเสือกค่ะรายการเล่าข่าวมึงอย่าเสือกกูคุยกับFCกูมึงมาเสือกทำไมอีสัตว์ฉันคุยกับFCฉันรายการนี้เป็นรายการเล่าข่าวกูต้องพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นอีสัตว์ถ้าไม่รู้ไม่ต้องมาดูใส่หัวไปค่ะอีสัตว์มาดูหวยของเจ้าพายุนี่59จะออกไหมเนี่ยงวดนี้57กูซื้อแล้ว59กูก็ซื้อแล้วไม่ออกมันบอกว่าเนี่ยงวดวันที่17เพราะว่างวดเนี้ยมันจะมีเลข5เด่นกับ7เด่นแต่มันจะเลื่อนไป1 วันเพราะ16 มกราเป็นวันไหว้ครูทีนี้คนที่มันไปเชื่อทนายไงทำเป็นอวดเก่งนะอธิบายข้อกฎหมายต่อหน้าสื่อมวลชนอย่างงนอย่างนี้พอไปศาลไงพอศาลศาลยกฟ้องมึงพอศาลยกฟ้องเขาเอากลับ
ชีวิตเครียดมีแต่ความทุกข์ชีวิตเครียดมีแต่ความทุกข์ไงโอ้ยมาดูแอนนาเสือแอนนาเสือสวยงามมากเวแพงมากสวยสมสง่าตัวแทนประเทศไทยใช่ป่ะคนนี้ใช่แอนนาเสือหรือเปล่าสวยมากๆหูใส่ชุดไทยสวยที่สุดคว้ามงสามมาให้ได้นะแอนนาเสือคว้ามงสามมาให้ได้นะคะนี่ไงเราต้องเชียร์แอนนาเสือไงเพราะเป็นตัวแทนประเทศไทยวันที่15ก็ประกวดแล้วเขาเชิญแม่ไปนะไปเชียร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์บอกว่าไอ้แต่งธีมสีชมพูอีติ่งกระเทยนี่บล็อกมันเลยค่ะอีสัตว์บล็อกมันเลยค่ะอีติ่งกระเทยเหี้ยใส่หัวออกไปอยู่เวมันอย่ามาอยู่เวกูกะไปพ้นพระเวนี้เขาสอนให้คิดเป็น1อย่าเลวไปทำร้ายคนอื่นทำให้ชีวิตเขาไม่มีความสุขทำให้ชีวิตเขาตายทั้งเป็นทำให้ครอบครัวเขาเกือบฆ่าตัวตายบาปนี้กรรมจะต้องสนองมึงจะต้องตายโหงตายหามึงจะต้องขึ้นเครื่องบินก็ตกเครื่องบินตายมึงจะต้องตายโหงคนเขาจะลงขันมายิงมึงตายเพราะมึงไปทำลายอนาคตเขาทำลายธุรกิจเขาทำลายเขาจนเขาเนี่ยไม่มีที่ยืนในสังคมเขาว่ากลายเป็นหมาจนตอกกลับมาสู้กับมึงอาจจะสะใจเรตติ้งพุ่งกระชูดกบข่าวการประกวดมิสยูนิเวิร์สหมดแต่จะต้องทำลายคนอีกกี่คนเนี่ยทำลายอีกกี่คนที่มาเป็นแพะรับบาปแล้วตอนนี้แม่บิ๊กเอ็มกำลังจ้างทนายฟ้องแม่บิ๊กเอ็มกำลังจ้างทนายฟ้องอยู่ค่ะอย่าไปทำเขาเลยอีพวกติ่งต่างๆที่ไปเนี่ยเขามาลุมด่าเขาก็จะเอามึงเข้าคุกรู้ป่ะไปคอมเมนต์ด่าเขาอ่ะมันผิดกฎหมายเนี่ยกูบล็อกอีกเนี่ยอีกกระเทยเนี่ยบล็อกเลยกูบล็อกเนี่ยกูบล็อกหมดเนี่ยเขาบอกMUไม่ฆ่าหรอกมาดูแม่ปุ้ยไหมแม่ปุ้ยพึ่งส่งไลน์มาหากูนี่อีสัตว์นี่อีชื่ออะไรเพชรกรมาดูไอสัตว์มาดูเลยค่ะไอสัตว์แม่บอกMUไม่ฆ่าอีสัตว์รู้ไม่จริงหรืออย่าพูดแม่ปุ้ยเคารพกูให้เกียรติกูดูซะไอสัตว์ดูซะไอสัตว์ดูซะดูซะเนี่ยสวัสดีปีใหม่2566แด่พี่ลีน่าค่ะขอให้พี่ลีน่ามีความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตในปี2566นี้ตลอดกาลค่ะครับสิวะมึง
ไอสัตว์เมื่อกี้ที่ชื่อภัสกรน่ะแคปหรือยังไอสัตว์แคปสิมึงแคปเลยค่ะเนี่ยแคปสิมึงโอ้ยไอสัตว์เร็วมากค่ะไอสัตว์เนี่ยมีแต่พวกโรคจิตบล็อกมันเลยค่ะอืมนี่ต้องบล็อกไอ้ติ่งเยี่ยๆของมันใส่หัวออกไปอยู่เวรมันเลยอย่ามาอยู่อย่ามายุ่งกับครูอีติ่งกระเทยโง่ๆไม่มีจะแดกใส่หัวออกไปเลยค่ะกูบล็อกอีติ่งกระเทยไงติ่งพวกเนี้ยโง่ไม่มีสมองเสพแต่สิ่งเลวๆที่ไปกลั่นแกล้งคนอื่นตอนนี้ที่น่าสงสารที่สุดคือใครไปเดี๋ยวกูขอบล็อกไอ้สัตว์นี้ก่อนมันเป็นพวกโรคจิตเป็นพวกของติ่งกระเทยขอบล็อกมันก่อนค่ะเขากดปิดมันก็โทรมามันเป็นกระเทยโรคจิตต้องมาอยู่เวเดียวกันอย่ามายุ่งกับเพจกูไปอยู่เวเดียวกันไปเลยสมและดีที่แม่ปุ้ยไปแจ้งความจับก็คืออีกระเทยเสื้อเขียวมันมีเพจเป็น100 เพจกระเทยเสื้อเขียวเนี่ยเข้าออกศรีธัญญาเป็น1,000 ครั้งแล้วตีพ่อแม่ด้วยไลฟ์สดก็ถอดเสื้อผ้าชักว่าวให้ดูเลยอาบน้ำแก้ผ้าถอดหมดให้ดูเลยกระเทยเสื้อเขียวไงเป็นเพจโน้นเพจนี้นี่แหละผิดพรบคอมพิวเตอร์อีกระเทยเสื้อเขียวมาดูแอนนาเสือดีกว่าสวยคุณค่าสวยอย่างงามอย่างมีคุณค่านี่ค่ะทำไมไม่มีเสียงอะไม่มีเสียงคุณผู้ชมทำไมไม่มีเสียงอะเนี่ยดูเด็นี่ไงแม่ปุ้ยนี่แอนนาเสือทำไมไม่มีเสียงอะไม่มีเสียงเนี่ยแม่ปุ้ยเนี่ยนางฟ้าตัวจริงแม่พระตัวจริงเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยทำร้ายผู้หญิงแม่ปุ้ยไม่เคยทำร้ายใครคุณแอนจักรพงศ์เจ้าของมิสยูนิเวิร์สเขาไม่ให้ค่าเขาไม่ให้ค่าเลยเขาบอกว่าโอ๊ยตอนนี้อยู่ในจักรวาลไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์มันไร้สาระดูสิเขาไม่ลงมากัดตอบก็ไม่ให้ค่าเพราะเขารู้ว่ากัดแล้วมันเหนื่อยเขาบอกขนาดหนังบุพเพ2เขาไม่บัตรกระดาษโอ้โหอีโง่มันเป็นการตลาดกูด่าปุ๊บนักข่าวบันเทิงเขาก็ไปลงข่าวทั้งประเทศดารานางเอกคนทั้งประเทศเขาดูเขารู้จักรู้ไม่จริงอย่าเสือกมาคอมเมนต์อีสัตว์คุณหน่องอนุโนชารักฉันมากฉันไปงานเจ๊ติ๋มทีวีภูคุณหน่องมาขอฉันถ่ายรูป2 ครั้งหน่องอนุโลชาเชิญฉันไปนั่งร่วมโต๊ะกับเขาฉันบอกไม่เป็นไร
ฉันชอบนั่งตรงนี้ ให้เลขาเข้าเอาของขวัญมาให้ฉัน2 ครั้ง คุณหน่องอนุโรชารวยจะตาย เป็นเจ้าของร้านอาหารแหลมอะไรวะซีฟู้ดและอะไรนะ แล้วก็เป็นนักจัดละครช่อง3และภาพยนตร์ที่สร้างนั้นเขาหุ้นกับโรงหนังเขาให้เลขาเขาเอาของมาให้กู2 ครั้งโง่แล้วอย่ามาคอมเมนต์อิสัตเอ้ยรู้อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกการตลาดเราด่าเขาดีใจจะตายพอด่าปุ๊บเขาหนังเขาได้ตั้งเกือบ1,000 ล้านบุพเพ2เป็นข่าวไปทั้งประเทศเขารวยเลยฉันไปงานเจ๊ติ๋มเจ๊หน่องนุรชาเข้ามายกมือไหว้ฉันเลยให้เกียรติฉันโง่แล้วอย่ามาคอมเมนต์พี่พจน์อานนท์หนังเรื่องไหนที่เขาสร้างฉันด่าได้เป็น100 ล้านล่าสุดหนังที่แสดงหญิงลีแสดงหญิงลีที่ว่าฟันเน่าๆที่อยู่ทางใต้เขาชื่ออะไรวะมหาเทวีอ่ะเขาเชิญฉันไปเล่นฉันไม่ไปนะพี่พจน์โทรมา3 ครั้งพจน์อานนท์กูไม่ยุ่งหนังเรื่องนี้เลยไม่ได้ตังค์เลยเพราะกูไม่ได้ด่าแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ขนาดตอนนั้นมีโควิดกูด่าโควิดโรงหนังเพิ่งเปิดคนไม่กล้าไปดูกลัวติดโควิดแต่หนังได้เกือบ100 ล้านเด้อมึงรู้หรือเปล่าอีสัตว์รู้ไม่จริงบอกโอ้ยถ้าไม่ไปด่าเขาทุกคนอยากให้กูด่าเพราะด่าแล้วเขารวยเขาดังมึงดูอย่างที่นักร้องที่รับบริจาคว่ายน้ำไปข้ามโขงชื่ออะไรวะความจำกูเสื่อมเอาคอมเมนต์ให้กูด่าพอด่าปุ๊บข่าวไปลงทั้งประเทศว่ายน้ำข้ามโขงไปได้เกือบ100 ล้านชื่ออะไรชื่ออะไรดูสินักร้องผู้ชายอะอีพวกสัตว์มาคอมเมนต์ไปด่าคุณในติ๊กต็อกบอกว่าอุ้ยด่าคนนี้เขามาจ้างให้ด่าด้วยไอ้สัตว์แล้วมึงดูแต่ตูนบาดิสลามปีนี้กูไม่ด่าจัดวิ่งแล้วมีคนวิ่งไหมแต่หลายปีก่อนที่กูด่าได้เงินไปตั้งหลาย100 ล้านปีนี้กูไม่ด่าโตโน่ใช่โตโน่ปีนี้กูไม่ด่าไปด่าให้เขารวยแล้วด่าแม่เต้นสตาร์ทรถเดี๋ยวกูเปิดคลิปนี้มันมี FC กูทำให้กูแล้วเดี๋ยว